นี่พี่น้องมานั่งเรือชมวิวชมวิวชมวิวตึกอะไรนะนี่แต่เจ้าของมาปักจีเป็นโจ้ปอกกุ๊ก Coucou. Oui. บรรยากาศพี่ Ça น้อง m'étonne parce qu'il va m'empêcher de sortir le mien. ไปแล้วใช่เยสก็มองซะกัปตันมี4 คนพี่น้องเมาเจ้าของ Et on loue un bateau entier pour 60 euros. โอ้ยเมาเจ้าของบรรยากาศที่ปังกว่าละลิเมียมีเดียวเองเอาบรรยากาศพี่น้องต้องค่าชั่วโมงหนึ่งเลยนี่พี่น้องชั่วโมงหนึ่งค่าเนี่ย Faut être bon. Hein. 63 ยูโร63 ยูโรต่อคนเนี่ยนี่ On est dans l'essai des bons navigateurs parce que c'est long à sortir un bateau comme ça. บาโว 25 keys. ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องมาชมวิวเรือขี่เรือชั่วโมงหนึ่งโคตรพอ อ๋อละบรรยากาศชมวิวคือบอกแห้งกระไดเนาะเพราะว่ามีแต่เจ้าของ